สวัสดีครับชีวิตในวัยเด็กของใครบางคนอาจจะสนุกสนานไปพร้อมกับสิ่งรอบตัวมากมายแต่ชีวิตในวัยเด็กของผมซึ่งเป็นชายวัยกลางคนแล้วเป็นชีวิตที่เติบโตมากับเรื่องราวของป่าและตัวผมเองก็เป็นแฟนของช่องเล่าเรื่องผีด้วยและอยากจะขอเล่าเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับป่าให้กับพี่น้องทุกคนได้ฟังกันครับผมชื่อว่าป้อนะครับชีวิตของผมโตมาในชนบทที่อยู่ติดกับป่าเขามาตั้งแต่จำความได้ก่อนที่ชีวิตจะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยการได้รับทุนการศึกษาให้เข้าไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัดแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืมเลยครับและผมเองก็แน่ใจมากๆว่ามันเกิดขึ้นจริงแม้ว่าจะนานมากถึง20 กว่าปีแล้วก็ตามผมก็ยังคงจดจำรายละเอียดทุกอย่างได้ดีครับจนเมื่อเดือนก่อนที่ผมได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้กับหลานของตัวเองฟังหลานก็เลยบอกให้ผมลองส่งเรื่องไปที่ช่องเล่าเรื่องผีหลายๆช่องที่มีอยู่เผื่อว่าจะได้เอาเรื่องของผมไปเล่าให้คนที่ชอบเรื่องผีเหมือนกันฟังบ้างในตอนนั้นผมอายุประมาณ14 ปีครับจะเรียกได้ว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่ซนและดื้อมากๆคนหนึ่งเลยก็ได้แต่ผมไม่เคยเกเรเรื่องเรียนและตั้งใจเรียนมาตลอดครับนั่นคงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พ่อปุ่นพ่อของผมภูมิใจมากๆพ่อของผมมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกผักขายและเข้าป่าหาของป่าไปขายบ้างผมเองก็มักจะตามพ่อเข้าไปในป่าด้วยจนเริ่มคุ้นเคยถึงตอนแรกจะมีกลัวๆบ้างแต่ก็ชินในที่สุดช่วงปิดเทอมตอนนั้นผมมักจะเข้าป่าไปหาของป่ากับพ่อบ่อยๆจนเริ่มมีข่าวลือเรื่องพวกลุงพรานหลายๆคนที่เข้าป่าแล้วหายตัวไปพอมาเจออีกครั้งก็มีสภาพโดนควักไส้ควักท้องกินเลยทำให้คนในละแวกบ้านใกล้เคียงเริ่มพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังครับแต่ในตอนนั้นไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผีเกิดขึ้นเพราะในช่วงนั้นของทุกปีบางครั้งก็จะมีคนเห็นเสือออกมาให้เห็นอยู่บ้างและเพราะแบบนี้พ่อปุ่นก็เลยไม่อยากให้ผมตามเข้าป่าไปแต่ผมก็ดื้อและอยากจะเข้าป่าไปกับพ่อเพราะว่าในตอนนั้นลุงพีที่เป็นเพื่อนของพ่อได้มาชวนพ่อให้ไปนั่งห้างส่องสัตว์ป่าตอนกลางคืนด้วยกันคิดว่าจะวางแผนจับสัตว์ป่าให้ได้และต่อให้ผมไม่ได้ไปด้วยผมก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวลุงพีก็เลยช่วยพูดกับพ่อปุ่นให้พาผมไปด้วยเพราะยังไงก็อยู่บนนั่งห้างคงไม่น่าจะมีอะไรถึงพ่อผมจะขัดใจแต่สุดท้ายพ่อก็ยอมให้ผมไปด้วยครับพวกเราเดินทางเข้าป่าไปกันตั้งแต่ตอนเย็นๆเลยพอเดินผ่านไปตามเส้นทางที่คุ้นเคยได้สักพักก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นผมได้ยินครั้งแรกก็ขนลุกทันทีมันเหมือนเสียงของลิงและมันก็ดังอยู่ไม่ไกลมากดังแว่วผ่านไปผ่านมาเหมือนเสียงมันวนไปรอบๆบริเวณที่ผมพ่อปุ่นและลุงพีอยู่สีหน้าของพ่อปุ่นกับลุงพีในตอนนั้นผมเห็นชัดเจนมากว่าทั้งสองคนรู้สึกมีความกังวลยังไงดีกลับกันก่อนดีไหมรีบขึ้นไปนั่งห้างก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าถ้ากลับตอนนี้จะเจอพวกมันหรือเปล่าคำพูดของลุงพีที่บอกมาแบบนั้นผมไม่รู้เลยครับว่ามันหมายความว่ายังไงแต่พ่อปุ่นก็รีบหันมามัดเชือกที่ตัวผมให้แน่นเพราะเวลาที่เข้าป่าไปทุกครั้งที่เดินป่าพ่อผมมักจะผูกเชือกเอาไว้ที่ตัวของพ่อกับผมในระยะที่ไม่ห่างกันมากไม่รู้ว่าที่บ้านใครที่เคยเข้าป่าเหมือนกันกับผมตอนเด็กๆได้ทำแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับจนเมื่อมาถึงบริเวณต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้กัน 2-3 ต้นผมก็ได้เห็นนั่งห้างของลุงพีสักทีซึ่งลุงพีแกทำเอาไว้อย่างดีเลยครับแถมมีหลังคาด้วยพ่อแกะเชือกออกและรีบบอกให้ผมปีนขึ้นไปเป็นคนแรกระหว่างนั้นเสียงของลิงป่าก็ดังขึ้นอีกรอบครับป้อรีบปีนขึ้นไปเร็วๆพ่อพูดเสียงดังใส่ผมทำให้ผมลนมากๆแต่ก็รีบทำตามที่พ่อบอกก่อนที่พ่อปุ่นจะรีบปีนตามขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยลุงพีครับสุดท้ายพวกเรา3 คนก็ปีนขึ้นมาถึงนั่งห้างแล้วพ
พ่อปุ่นก็ส่งสัญญาณให้ผมเงียบทันทีที่ผมจะอ้าปากถามพ่อว่ามันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพ่อปุ่นกับลุงพีมองหน้ากันดับไฟตะเกียงทั้งหมดจนมืดแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่สักพักสายตาของผมก็เริ่มปรับสภาพได้เมื่อสายตาของผมเริ่มปรับสภาพได้แล้วผมก็ได้เห็นอะไรบางอย่างเกาะอยู่ที่ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามครับดวงตาของมันแดงมากๆจนผมตกใจรีบชี้ให้พ่อปุ่นดูและกำลังจะร้องโวยวายด้วยความกลัวแต่พ่อปุ่นก็รีบเอามือมาปิดปากผมไว้พยายามพูดให้ผมได้สติและใจเย็นๆไม่มีอะไรอย่าไปจ้องอย่าไปมองมันไม่มีตัวตนแต่ถ้ามันมีลูกก็อย่าไปให้ค่ามันไม่งั้นมันจะรู้ว่าลูกรู้ว่ามันมีตั้งสตินะลูกในตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะโวยวายทำไมแต่คงเพราะยังเด็กและไม่เคยเห็นอะไรที่ดูน่ากลัวแบบนั้นมันมีลักษณะเหมือนกับลิงแต่ขนของมันไม่ใช่สีน้ำตาลมันมีสีดำตาของมันก็สีแดงถึงจะไม่มีแสงไฟแต่ตอนที่สายตาปรับได้และบวกกับแสงของพระจันทร์ที่ทำให้พอเห็นลางๆตอนที่มันอ้าปากผมก็มั่นใจมากว่ามันมีเขี้ยวไม่เหมือนกับลิงตัวอื่นที่ผมเคยเจอลุงพีหันมามองหน้าผมก่อนจะหันไปมองพ่อปุ่นในตอนนั้นลุงพีเสียงสั่นมากๆสงสัยจะไม่ใช่เสือน่าจะเป็นพวกมันละมั้งข้าคิดว่ามันน่าจะมีมากกว่า1 ตัวนะพอได้ยินแบบนั้นทั้งผมแล้วก็พ่อปุ่นพยายามกวาดสายตามองไปในความมืดและได้เห็นดวงตาสีแดงเกาะอยู่ตามต้นไม้รอบตัวอยู่หลายต้นและมันก็มีมากกว่า1 ตัวจริงๆก่อนที่จู่ๆเราทั้ง3 คนจะได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกระโดดลงมาที่บนนั่งห้างและเสียงปืนของลุงพีก็ดังขึ้นครับนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงปืนแบบใกล้มากๆทำเอาผมหูอื้อไปหมดแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือตอนที่มันมีประกายไฟจากปืนที่ยิงออกไปมันทำให้ผมได้เห็นสิ่งนั้นมันคือลิงสีดำจริงๆครับตาของมันแดงดุดันมากๆและปากของมันก็อ้ากว้างพร้อมกับพุ่งตัวกระโดดเข้าไปหาลุงพีก่อนที่ลุงพีจะยิงปืนใส่มันจนร่างของมันร่วงลงจากนั่งห้างไปที่ผมมั่นใจก็เพราะมีเสียงเหมือนของหนักๆหล่นลงกระแทกกับพื้นก่อนที่จะมีเสียงของพวกลิงส่งเสียงร้องดังขึ้นมาอีกคราวนี้ดูเหมือนว่าพวกมันจะลงไปรวมตัวกันข้างล่างตรงที่ลิงตัวนั้นตกลงไปก่อนที่เพียงไม่นานเสียงของพวกมันจะร้องระงมไปทั่วและปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของพวกเราครับผมตกใจและกลัวมากแต่พ่อก็พยายามบอกให้ผมอยู่ด้านหลังของพ่อไว้ก่อนที่เสียงปืนของพ่อปุ่นกับลุงพีจะดังขึ้นรัวๆแล้วเสียงของพวกมันก็เงียบไปพ่อเรียกให้ผมได้สติพอผมลืมตาขึ้นก็เห็นว่าลิงตัวหนึ่งมันกระโดดมาจากทางไหนไม่รู้และเกาะเข้าที่หัวของพ่อปุ่นดึงเอาร่างของพ่อปุ่นตกลงจากนั่งห้างภาพนั้นมันยังติดตาผมมาจนถึงตอนนี้เลยครับแต่ในตอนนั้นตัวของผมก็โดนกระตุกตามพ่อไปด้วยเหมือนกันเพราะตอนที่ขึ้นมาถึงบนนั่งห้างพ่อก็ยังเอาเชือกมาผูกเรา2 คนไว้เหมือนเดิมทำให้ตัวของผมช่วยรั้งพ่อปุ่นเอาไว้ได้ลุงพีเองก็รีบเข้ามากอดผมไว้แน่นแต่ที่ใต้นั่งห้างตอนนี้พ่อปุ่นของผมห้อยไปห้อยมาพร้อมกับที่โดนลิงสีดำตัวนั้นทั้งกัดและข่วนลุงพีรีบบอกให้ผมนอนลงและกางแขนจับขอบนั่งห้างเอาไว้ให้แน่นเพื่อถ่วงดึงไม่ให้พ่อของผมตกลงไปแต่เพราะผมยังเด็กอยู่มากและไม่ได้มีแรงเยอะเท่าไหร่เลยทำให้มือของผมที่พยายามจะจับเอาไว้แน่นอย่างสุดกำลังเริ่มมีเลือดไหลซิบออกมาจากการที่ผมพยายามจะรั้งเอาไว้ให้ได้ลุงพีรีบปีนลงไปผมเองก็มองแทบไม่เห็นเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจนสักพักผมก็รู้สึกได้ว่าแรงถ่วงมันผ่อนลงและเริ่มที่จะเบาลงมากขึ้นเรื่อยๆพอปุ่นปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างได้ก็รีบเข้ามากอดผมเอาไว้แน่นผมจำได้ว่าใบหน้าของพ่อปุ่นมีรอยแผลเต็มไปหมดแต่พ่อปุ่นก็ยังมีสติและเป็นห่วงผมมากๆ
ลุงพีเองก็ปีนตามขึ้นมาก่อนที่เสียงของพวกลิงมันจะดังขึ้นอีกรอบคราวนี้พ่อปุ่นบอกกับผมว่าเราจะต้องลงจากนั่งห้างแล้วออกจากป่าตอนนี้เลยให้ผมเตรียมตัวให้ดีแล้วลุงพีก็จุดตะเกียงขึ้นอีกรอบครับแสงสว่างทำให้เห็นชัดเจนว่าพวกมันไม่ใช่ลิงธรรมดาทั่วไปหรือก็อย่างที่ผมตั้งชื่อเรื่องไว้นั่นแหละครับมันเป็นปอบลิงสีดำซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันมีที่มายังไงบ้างพ่อปุ่นกับลุงพีเองก็ไม่เคยบอกผมขอเล่าต่อถึงตอนที่พวกเราหนีออกจากป่าในตอนนั้นนะครับลุงพีใช้ตะเกียงไฟส่องไปทั่วๆก็เห็นว่าพวกมันนิ่งและจ้องมาที่พวกเราทั้ง3 คนก่อนที่จู่ๆจะมีเสียงของสัตว์บางอย่างโผล่ออกมาช่วยดึงความสนใจของพวกมันไปลุงพีเลยรีบบอกให้ผมกับพ่อปุ่นปีนลงจากนั่งห้างไวๆผมกับพ่อปุ่นก็รีบปีนลงกันด้วยความรวดเร็วเลยครับในตอนนั้นต้องบอกเลยว่าผมตื่นเต้นและกลัวมากๆลืมความเจ็บปวดไปทุกอย่างในตอนนั้นแม้จะยังเด็กแต่ก็คิดแค่ว่าอยากจะมีชีวิตรอดออกจากป่าไปให้ได้และถึงพ่อปุ่นจะบาดเจ็บแต่พอลงมาถึงพื้นดินได้พ่อปุ่นก็บอกให้ผมรีบขึ้นขี่หลังผมก็ขึ้นขี่หลังพ่อปุ่นก่อนที่พ่อปุ่นจะรีบออกวิ่งพร้อมเสียงของพวกปอบลิงสีดำที่ไล่ตามมาในตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าลุงพีตามผมกับพ่อปุ่นมาไหมมารู้ตัวอีกทีลุงพีก็วิ่งแซงพ่อปุ่นที่กำลังแบกผมอยู่ไปก่อนแต่ว่าถ้ามองดูดีๆลุงพีไม่ได้จะวิ่งนำพวกผมไปหรอกนะครับแต่ลุงพีกำลังวิ่งหนีปอบลิงสีดำตัวหนึ่งที่วิ่งใกล้จะถึงตัวของลุงพีแล้วนั่นเองพ่อปุ่นหยุดวิ่งก่อนจะหยิบมีดมาตัดเชือกออกและบอกให้ผมออกวิ่งไปให้เร็วที่สุดไปลูกไปหนีไปก่อนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องหันมาวิ่งไปหาผู้ใหญ่และบอกเรื่องทุกอย่างผมไม่ลังเลเลยครับเพราะในตอนนั้นถ้าผมไม่เชื่อใจพ่อปุ่นก็ไม่รู้จะเชื่อใจใครแล้วผมเลยตัดสินใจวิ่งหน้าตั้งไปเลยเหนื่อยแค่ไหนยังไงก็ไม่หยุดจนกว่าจะออกจากป่าไปได้ถึงจะได้ยินเสียงพวกมันวิ่งตามมาแต่ผมก็ไม่ยอมหยุดวิ่งจนผมออกมาจากป่าได้จริงๆผมก็ยังวิ่งต่อไปให้ถึงบ้านของผู้ใหญ่ธงผมวิ่งและร้องโวยวายไปตลอดทางจนบางบ้านได้ยินเสียงแล้วออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจนผมมาถึงบ้านของผู้ใหญ่ธงและได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับผู้ใหญ่ธงฟังผู้ใหญ่ธงบอกให้ผมอยู่กับเมียของแกก่อนแล้วก็รีบหยิบปืนและขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปในตอนนั้นผมไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจนตอนเช้าที่พ่อกับลุงพีกลับออกมาอย่างปลอดภัยแต่ก็ได้รับบาดเจ็บกันมากพอสมควรทางด้านของผู้ใหญ่ธงกับพี่ๆน้าๆคนอื่นในตอนนั้นก็มีสภาพไม่ต่างกันเลยครับและนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมไม่กล้าเข้าป่าอยู่นานพอสมควรเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมถึงมีปอบลิงสีดำมาอยู่ในป่าใกล้กับบริเวณหมู่บ้านของพวกเราได้แต่ว่าเรื่องปอบลิงสีดำก็หายไปในตอนที่ผู้ใหญ่ธงได้พาหมอคนหนึ่งมาทำพิธีซึ่งเข้าป่าไปด้วยกันถึง3 วัน3 คืนพ่อของผมกับลุงพีเองก็เข้าไปช่วยด้วยแต่ทุกคนก็กลับออกมาอย่างปลอดภัยและเรื่องปอบลิงสีดำก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยครับ